ท่านผู้ชมครับมีเรื่องหนึ่งที่น่ากังวลใจนะฮะทางด้านของท่านสว.สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาได้มีการโพสต์ข้อความนะครับโดยมีการพูดถึงข้อเสนอของ BRN นะแล้วก็แฮชแท็กนะดับไฟใต้หรือสุมไฟใหม่น่าสนใจนะฮะฝากเตือนไปยังรัฐบาลนายเศรษฐาและก็หน่วยงานความมั่นคงงานนี้ถ้าไม่เท่าทันยอมรับข้อเสนอจากฝ่าย BRNที่คณะเจรจารับมานี้ได้คืบเอาศอกหรือจะคิดแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้แบบตื้นๆแค่หวังสร้างผลงานแบบไร้สติคงจะเข้าทางฝ่ายตรงข้ามใส่ขณะที่นักการเมืองบางคนเล่นเกมยุยงบ่อนเซาะในพื้นที่ในการแบ่งแยกดินแดนและอาจจะเลยเถิดไปในวันข้างหน้าถึงขั้นเขตปกครองตนเองหรือประกาศรัฐเอกราชใหม่กันคราวนี้ล่ะครับติดแฮชแท็กทบทวนตรวจสอบโดยด่วนว่าคิดอย่างนี้ได้อย่างไรเสี่ยงอธิปไตยที่จะสูญเสียไปนะฮะพอพูดถึงเรื่องแนวคิดแนวทางที่รัฐบาลไปร่วมพูดคุยกับกลุ่มก่อความไม่สงบนะครับท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้มันมีรายงานข่าวออกมาก็คือคณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็นำทีมโดยทางด้านคุณฉัตรชัยบางชวดนะครับหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็จะได้มีการแถลงผลของการไปร่วมพูดคุยกับกลุ่ม BRN โดยมีคณะผู้ประสานงานกลางก็คือที่ประเทศมาเลเซียโดยมีพลเอกจุนกิลิฟไซนัลอาบิดินนะฮะผู้อำนวยการความสะดวกด้านการพูดคุยเขาก็บอกว่าผลของการพูดคุยเป็นการเจรจาพูดคุยด้วยดีแหละแต่ข้อเสนอหรือแนวคิดจากฝั่ง BRN ที่เรียกร้องออกมาโดยอ้างว่าจะยุติการก่อเหตุจะยุติอะไรต่างๆนานานั้นเนี่ยนะฮะมันเสี่ยงที่คุณสมชายแสวงการบอกว่าเราจะสูญเสียหรือว่าเสี่ยงจะเสียอธิปไตยและก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วยหรือไม่อย่างไรเพื่อเติมเต็มเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านดร.สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภานะครับตอนนี้สายท่านพร้อมนะครับคุณสมชายครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนุ่มอุดรครับครับขออนุญาตอัปเดตนะครับเห็นคุณสมชายโพสต์ข้อความตั้งข้อสังเกตแล้วก็ฝากเตือนดังๆไปยังรัฐบาลเรื่องนี้เหมือนกันว่าระวังที่ไปเจรจาพูดคุยกับ BRN โดยคณะเจรจาเนี่ยนะฮะระวังจะไปเสียเปรียบเขาหรือจะไปเปิดช่องทำให้เสี่ยงต่อการสูญเสียอธิปไตยด้วยเรื่องนี้รายละเอียดที่มองที่เจอเนี่ยเจออะไรยังไงบ้างนะครับคุณสมชายครับก็เรียนเอาจากแถลงที่ตอนนี้เป็นดราฟต์เนี่ยนะครับครับเข้าใจว่าสมชเนี่ยนะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยส่งให้นายกรัฐมนตรีแล้วข่าวที่ไม่ค่อยสบายใจคือนายกรัฐมนตรีลงนามเห็นชอบแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้อันตรายนะครับเพราะในแถลงการที่ระบุโดยคณะกรรมการสองฝ่ายเนี่ยมันไปเกินเรียกว่าห่อเหินเกินลงการเลยนะครับที่เรียกว่าคณะกรรมการอะไรเรียกร่างสุดท้ายของร่วมบูรณาการเพื่อสันติภาพหรือ JCPP ผมมีประเด็นว่าเรื่องนี้ต้องเข้าสภาตามมาตรา178เพราะว่าเสี่ยงต่อความมั่นคงความในชาตินะครับอันนี้แต่รัฐบาลถ้านายกเซ็นไปเลยด้วยการที่เห็นชอบเนี่ยนะครับอันตรายอย่างยิ่งนะครับอันตรายข้อที่หนึ่งคืออะไรครับในแถลงการเนี่ยที่เขียนเนี่ยเขาประมวลไว้อย่างนี้ครับที่เอาจากคำแปลโดยประมวลสรุปแล้วกันนะเพราะว่าเวลาอาจจะจำกัดคือเป็นการลดความรุนแรงของฝ่ายรัฐ4 ไม่คืออะไรครับไม่ให้รัฐไทยเนี่ยนะครับระงับการปฏิบัติการจับกุมปิดล้อมในหมู่บ้านและพื้นที่อยู่อาศัยยกเว้นการตรวจสอบสถานที่ต้องสงสัยหรือเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์ความปลอดภัยร้ายแรงในทันทีละเว้นข้อที่2คือละเว้นการตรวจ DNA แบบสุ่มและไม่เลือกปฏิบัติลดกิจกรรมลาดตระเวนของกองกำลังทหารและกำลังกึ่งทหารในพื้นที่หมู่บ้านเมืองและสถานที่สาธารณะลดจุดตรวจทางทหารทุกจุดบนเส้นทางหลักนะครับแล้วยังอะไรครับ4 ไม่3 ลด4 ยอมเนี่ยยอมให้ BRN เปิดเผยตัวยอมให้ BRN เข้าเมืองไทยได้ยอมให้จัดเวทีประชุมในไทยได้ยอมปล่อยคนที่ต้องคดีความมั่นคงทั้งหมดรวมถึง
หรือป้ายประกาศจับในที่สาธารณะเพิกถอนพระราชกำหนดหรือพรกสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มเติมในบางเขตหากสถานการณ์ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อันนี้คือเป็นเงื่อนไขที่ฝ่าย BRN เสนอ โดยคณะเจรจาของคุณชัดชัยเนี่ยผมทราบว่ามีเบื้องหลังคือคุณพลดรไปด้วยนะ อ๋อ นะครับ อดีตคนที่เคยไปคุยอดีตเลขาส เป็น ม ปัญ ช หาแล้วครับ นั่นหมายความว่ารัฐไทยเนี่ยต้องถือว่าถ้ายอมนะยกระดับ BRN ซึ่งต้องถือว่าเป็นกลุ่มความจริงกลุ่มสาการทางภาคใต้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะ BRN นะ BRN ก็เป็นรุ่นเก่ามากมีหลายกลุ่มนะครับแต่กลุ่มคนหนุ่มสาวเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง BRN เองก็มีหลายพวกหลายก๊กนะครับเป็นการยกระดับการเจรจาในฐานะยอมว่ามีฝ่ายแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาเลปัตตานีที่เรียกว่า BRN นะครับเสวนาสันติภาพของรัฐบาลไทยนะครับอันนี้เป็นการยอมที่ผมคิดว่าเหมือนสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นภาวะปกติแล้วอุดรมันเป็นไม่ได้หรอครับถ้ามันปกติแล้วผมก็ดีใจนะในฐานะที่ความจริงเนี่ยเกือบปกติแล้วก่อนที่จะมีการใช้มาตรการที่คุณทักษิณแกไปสร้างบอกว่าใช้กำปั้นเหล็กโจร500อะครับแล้วก็คือยุทธการอุ้มสจนะครับที่สนามบินดอนเมืองแล้วยิงทิ้งปล่อยยิงทิ้งกลางสี่แยกยะลานะครับมีการปฏิบัติการขวาดล้างนะครับแบบไม่เลือกที่โดยอดีตนายตำรวจบางคนนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เกิดการปะทะกันเรียกว่ายุทธการใบร่วงแล้วก็เกิดการปล้นปืนขึ้นเหตุการณ์10 กว่าปีเนี่ยเราก็อยากเห็นความสงบแต่เงื่อนไขที่เจรจาแบบนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่สุ่มเสี่ยงครับสุ่มเสี่ยงอะไรครับสุ่มเสี่ยงหนึ่งคือยกระดับ BRN ขึ้นเป็นกองกำลังจากเดิมไม่ทราบฝ่ายเลยนะเป็นกองกำลังทราบฝ่ายอันนี้ไม่ใช่สงครามยูเครนกับรัสเซียอันนี้ไม่ใช่เรื่องของอิสราเอลกับฮามาสนะอันนี้เป็นกลุ่มก่อการร้ายตามปกติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ซึ่งรัฐมีหน้าที่ควบคุมจัดการนะครับทีนี้พอสร้างเงื่อนไขแบบนี้แล้วรัฐบาลไทยจะยอมเนี่ยโอ้ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องตามต่อนะในเอกสารที่ผมมาเผยแพร่เนี่ยยังบอกด้วยนะว่าจะต้องทำอะไรต่อมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาติดตาม14 คนนะครับซึ่งจะประกอบด้วยนักวิชาการท้องถิ่น NGO ภาคประชาสังคมนะครับ CSO ใช้ระยะเวลา3 เดือนโอเคอันนี้ก็คงไม่ได้ติดใจอะไรแต่ในเรื่องการแสวงหาทางออกนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าจะให้เกิดเอกราชความปลอดภัยหรือ freedom of speech อะไรต่างๆเลยนะครับรวมไปถึงคณะกรรมการปกครองแบบกระจายอำนาจและประชาธิปไตยคณะกรรมการเพื่ออัตลักษณ์ชุมชนปาตานีภาษาวัฒนธรรมการศึกษาการเริ่มต้นการเจรจาการเปลี่ยนแปลงและกระจายอำนาจเห็นไหมฮะนี่คืออะไรครับนี่คือการยอมรับในสิ่งที่จาก1 เป็น 2จากคืบเป็นศอกจากศอกจะเป็นวาเป็นโยชน์ละรวมถึงข้อเสนอให้ปล่อยผู้ต้องขังหรือบุคคลที่อยู่ภายใต้หมายจับโอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับคุณอุดรถูกจับก่อเหตุก่อคดีอาชญากรรมรุนแรงหรืออะไรต่างๆนานามากมายจนถูกจับอยู่ดีๆก็ให้ปล่อยและถ้ายิ่งคุณสมชายได้สรุปว่าไอ้ตัวประเด็นว่าตั้งแต่การตั้งนครรัฐปัตตานีหรือการศึกษาหรือบริบทของความเป็นอยู่ของเขาอันนี้เท่ากับว่านัยยะไปรับรองไปสแตมป์ให้เขาว่าเขาเป็นหนึ่งองค์กรที่อาจจะมีแนวคิดในเรื่องของรัฐหรือนำไปสู่ในอนาคตเกิดมีการทำประชามติแบ่งแยกดินแดนเหมือนที่เราเคยก่อติดกันมาก่อนหน้านี้มันจะไม่ไปกันใหญ่แล้วเหมือนประเทศในอาเซียนที่สุดณจุดหนึ่งมันก็ต้องแบ่งประเทศมันจะไม่ไปขนาดนั้นที่แยกออกไปครับให้นึกเห็นภาพเลยนะครับใช่ขณะนี้ขั้นตอนจะเหมือนกันนะครับหนึ่งในเอกสารที่เขียนในที่จะเป็น Joint Communique หรือเป็น MOU ที่จะเซ็นอะไรกันแล้วแต่เนี่ยครับไม่ได้เขียนคำว่านครรัฐปัตตานีโดยตรงนะแต่เขียนเรื่องการจัดตั้งคณะกรรมการทั้งหลายเพื่อดำเนินการเนี่ยบอกชุมชนปาตานีภาษาวัฒนคือผมติดตามตั้งแต่ผมทำอาชีพสื่อมวลชนและลงไปเป็นอนุในเรื่องการประสานงานภายในจนกระทั่งเหตุการณ์ทางภาคใต้เนี่ยเกิดยุติแล้วแต่มันก็เกิดจากรัฐบาลคุณทักษิณนั่นแหละครับมันกระทั่งเกิด
คือเซะตากใบไอไปแยเรื่อยมาจนกระทั่งเกิดเป็นการต่อสู้กันแล้วก็สูญเสียมากมายนะครับวันนี้ถามว่ามันควรสงบไหมมันควรสงบแต่การทำแบบนี้แบบโดยสมยอมแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าอันตรายในการยกระดับให้ไปสู่การเป็นเขตปกครองตนเองพิเศษนครรัฐปัตตานีและอาจเลยเถิดไปถึงการแยกตัวเป็นเอกราชได้ในอนาคตครับโอ้โหแล้วแบบนี้ต้องทำยังไงฮะคุณสมชายครับผมคิดว่าอันนี้เสร็จไม่ได้และอันนี้เป็นสิ่งที่เมื่อทราบเมื่อสักครู่ครับตรวจสอบแล้วเนี่ยสมช.ส่งเรื่องไปให้นายกรัฐมนตรีแล้วบอกนายกรัฐมนตรีเห็นชอบด้วยผมบอกเอาไปกันใหญ่อันนี้จะเข้าข่ายทำความผิดนะเป็นภัยความมั่นคงเลยนะครับทั้งผมเตือนไปที่สมช.นะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านมีหน้าที่ท่านได้ปรึกษาหน่วยความมั่นคงอื่นแล้วหรือยังไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมกองทัพนะครับสำนักข่าวกรองหรือประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วหรือยังนะครับเพราะนั้นผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเมื่อวานผมจึงนำเรื่องนี้เสนอในวาระอื่นๆในที่ประชุมวุฒิสภาเพราะอันนี้เป็นภัยความมั่นคงซึ่งอันตรายมากนะครับเป็นการยกระดับโดยหลายเรื่องที่ทำท่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียอธิปไตยนะครับและเกิดปัญหาขึ้นในระยะต่อมาผมจึงขอให้ที่ประชุมวิปรับทราบและขอให้คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐนะครับที่ท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์เป็นประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศที่ท่านพิกุลแก้วไกรเลิศเป็นประธานคณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งพลเอกอัครฤทธิ์ มือสวัสดิ์เป็นประธานเนี่ยทั้ง3คณะได้รับทราบเรื่องและได้ศึกษาตรวจสอบหากไม่เห็นด้วยจะต้องรีบทำความเห็นแย้งให้สาธารณชนทราบครับถ้าปล่อยให้เดินแบบนี้ตามที่ผมแปลสรุปให้คุณหนุ่มฟังเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังก็หาอ่านได้ใน Facebook ผมหรือในท็อปดิวนะครับมันเป็นจุดที่ผมคิดว่าการเจรจาอันนี้เงื่อนไขที่จะร่างขึ้นมาเซ็นเนี่ยแม้จะบอกเป็นดราฟต์เนี่ยนะครับเป็นอันตรายต่อความมั่นคงครับไม่ใช่เป็นประโยชน์ที่บอกว่าดับไฟใต้ครับผมว่ามันจะสุมไฟและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองในพื้นที่ซึ่งอันตรายอย่างยิ่งซึ่งเราก็เห็นอยู่นะครับว่าพรรคการเมืองพรรคเนี่ยลงไปทำกิจกรรมประชามติแบ่งแยกดินแดนพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยก็ลงไปสนับสนุนแนวคิดเรื่องรัฐปัตตานีเดิมหลายครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ยประเทศไทยก็อาจเกิดปัญหาในเรื่องการสูญเสียประเทศไทยที่ในมาตรา1เขียนว่าเป็นราชอาณาจักรเดียวแบ่งแยกไม่ได้เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นทันทีครับได้ครับขอบคุณนะครับคุณสมชายครับเดี๋ยวท็อปนิวเราปักหมุดเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จะได้ช่วยขยายความแล้วก็ตีแผ่ให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักรู้แล้วก็ได้ร่วมกันถกคิดแล้วก็ฝากถึงรัฐบาลจะได้ร่วมกันถกคิดว่าจะไปต่อหรือควรจะกลับมาทบทวนเพราะมันไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลขอบคุณคุณหนุ่มครับฝากอันนี้ด้วยแล้วก็อันนึงที่มีปัญหาอีกอันนึงคือตอนนี้โดนทั้งฝั่ง3จังหวัดชายแดนใต้นะครับอีกอันนึงคือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่ไทยกัมพูชาผมยืนยันนะครับว่าการวางเกาะกูดเป็นแนวเขตทางทะเลเนี่ยในสมัยที่เรายอมเสียดินแดนเสียมราชพระตะบองศรีโสพลเพื่อแลกเอาจังหวัดจันทบุรีและตราดมาเนี่ยอันนั้นเราก็จะอยู่ว่ารัชกาลที่5ทรงยอมเฉือนสามเมืองใหญ่เพื่อแลกเพราะอะไรครับเพราะตรงนั้นคือจุดสำคัญคือเกาะกูดเกาะกูดคือแนวในประเทศไทยครับแต่ถ้าให้แบ่งปันผลประโยชน์แบบที่กัมพูชาต้องการหรือมีคนนักการเมืองบางส่วนไปแอบมีผลประโยชน์เบื้องหลังนะครับในการขายสัมปทานให้กับฝรั่งเลยนะครับถ้าติดเนี่ยนะครับอันนี้จะสูญเสียพลังงานซึ่งตอนนี้เราคำนวณได้ประมาณสัก20 ล้าน US นะครับที่อยู่ใต้ทะเลอ่าวไทยซึ่งเป็นของไทยครับไม่ใช่ของกัมพูชาอันนี้ก็เรียนฝากด้วยว่ารัฐบาลขณะนี้กำลังทำ2 เรื่องที่สุ่มเสี่ยงต่อปัญหาประเทศครับก็ขออนุญาตฝากท็อปนิวด้วยครับครับผมขอบคุณครับได้ติดตามต่อขอบคุณคุณสมชายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับเดี๋ยวเราก็ติดเรื่องนี้เรื่องใหญ่กันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ